จะยิ้มแย้มแจ่มใสมากเพราะวันนี้จะคอมพีทมากกว่าทุกวันบ้านเสร็จแล้วค่ะหอมจะไปดูยังวันนี้จะมาบอกทุกอย่างเลยของมุมบ้านว่ามุมนี้ทำมาทำไมเพื่ออะไรยังไงอะไรมุยพร้อมยังถ้าพร้อมแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือว่าคอมเมนต์รอเลยก็ได้นะคะว่าชอบหรือไม่ชอบมุมไหนหรือว่ามีใครมีคำแนะนำแนะนำมาได้นะนี่บ้านหลังแรกอ่ะไปเริ่มจากหน้าบ้านกันเลยนะคะมุมหน้าบ้านตรงนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าทำตู้รองเท้าไว้อันนี้น้องก็คอมพลีทไปแล้วนะคะเดี๋ยวนั้นขอไล่จากตัวข้างบ้านของครัวก่อนกันเนาะตอนแรกจะเป็นพื้นหญ้าแนนก็ปูให้เป็นกระเบื้องให้หมดเลยเพราะว่าส่วนตัวเป็นคนไม่ชอบมดไม่ชอบดูแลแล้วก็ถ้าปลูกหญ้าคือหลังจากที่ไปอ่านมาแล้วว่าการดูแลรักษามันยากเธอแล้วฉันก็ทำระแนงมาพี่สาวป้องกันข้างบ้านรำคาญฉันเลยต้องทำไว้ อันนี้เราเล่นนะคะแต่ว่าแนนต้องการแบบมูดของบ้านนะคะให้มันดูแบบ private นิดนึงอะไรเงี้ยค่ะจากตรงนี้ก็เข้ามาในตัวบ้านของเรานะคะนี่ขนาดเพิ่งทำบ้านเสร็จใหม่ๆนะเลอะอะไรเอ่ยใครเอ่ยปั๊บใครทำเข้ามาจ้าไอ้ก็โซนหลังบ้านที่แนนต่อเติมขึ้นมานะคะจริงๆเป็นเรือนกระจกแล้วก็ทุกครั้งที่พูดไอ้ตัวหลังคาก็จะจุกอกมากเพราะว่ามันคือความโง่ซ้ำโง่ซ้อนของตัวแนนเองนะคือเราอยากให้เป็นเรือนกระจกเพราะว่าเราอยากให้แบบว่าบ้านสวยตากผ้าได้แล้วก็ฝนตกก็ไม่เปียกอะไรเงี้ยเนาะการเป็นเรือนกระจกในเมืองไทยมันเหมือนตู้อบนะคะก็คือร้อนอยู่ไม่ได้เลยต้องไปทำผ้าใบมานะคะผ้าใบเนี่ยมันทำรอบบ้านเลยนะโอ้โหถ้าพูดถึงราคาผ้าใบก็คือช่ำขออนุญาตข้ามราคาผ้าใบไปเลยพอความมันเป็นใสอะฝนตกอะก็เป็นคราบนึกออกปะวิธีการดูแลรักษาก็ค่อนข้างที่จะยากก็อย่างที่เห็นนะคะเอาภาพรวมแล้วกันเนาะแต่จริงๆตรงนี้เลื่อนได้นะทุกคนเลื่อนอะไรอ่ะเลื่อนอะไรเขาบอกใช่ไหมคือเลื่อนอะไรหรอเนี่ยอันนี้เลื่อนได้นะคะแต่ยังเลื่อนไม่ได้งงปะคือมันเลื่อนได้มาใช้งานในการเลื่อนเปิดได้เพราะว่าในรีเควสไปว่าต้องเลื่อนได้ในต้องการบางวันให้มันโปร่งระบายอากาศดีบางวันก็คือต้องปิดเพื่อแบบกันฝนอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่สุดท้ายก็ทำผ้าใบด้วยเพื่อกันแดดก็งงเหมือนกันว่ากูจะทำโป่งเพื่ออะไรอันนี้คือความโง่ข้อที่หนึ่งอันเนี้ยตามโครงการมาคือห้องแม่บ้านแต่อย่างที่แนนบอกไปว่าจริงๆคือห้องค่อนข้างใหญ่มากนะแล้วก็มีห้องน้ำในตัวตอนนี้ก็คือเป็นห้องเก็บของไปก่อนยังไม่มีเวลาจัดบ้านเลยนะคะทุกคนถัดมาถึงโซนนี้นะคะไอ้ราวตากผ้าก็ในแบบมันสวยคำนึงว่าเราอยู่คนเดียวราวแค่นี้ก็น่าจะพอแต่คิดไปคิดมาตากผ้าลมไงวะแต่แดดส่วนตรงนี้ทำเพื่อโตกแต่สุดท้ายเวลาฝนตกสาดก็เลยต้องมีผ้าใสตอนนี้อบถัดไปอีกตรงนี้ความโง่อีกทำเพื่อทำเป็นกำบังเครื่องอบกับเครื่องปั่นแต่บอกไปแล้วแต่ EP ซื้อของเขาบ้านว่าซื้อเครื่องปั่นแบบฝาบนจริงๆต้องซื้อฝาหน้าซ้ำซ้อนซ่อนเงื่อนถัดมาจ้าอันนี้ก็ไปซื้อเครื่องกรองน้ำมาเนาะก็คือว่าแบบเราก็ไปทาสการตลาดเนี่ยเขาบอกว่าต้องกรองน้ำจากแทงเนี่ยดีที่สุดเพราะมันมาจากแบบต้นตอเลยอะเราก็เชื่อเราก็ซื้อมานะคะถัดมาฝั่งนี้ก็เป็นโซนครัวไทยที่ตอนแรกจะทำไว้เอาใจหมาเกิดจากความโง่อีกแล้วพอไปเรือนกระจกระบายทางไหนจ้ะหนูแม่ก็เลยเป็นนี่จ้ะก็เลยเป็นตัวเครื่องเหมือนอยู่ในคอนโดดูดควันในตัวและหายไปในตัวเหมือนคอนโดโง่ซ้ำโง่ซ้อนจ้าสรุปแล้วเนี่ยถามว่าหม่าม้าจะทำกับข้าวครัวไทยทำยังไงแก๊สปิกนิกจ้า1 อันถัดมาตรงนี้นะคะก็เป็นอ่างล้างจานที่แบบชอบมากเลยอะตอนซื้อแบบติดอะไรตัวลูกมันตกลงไปยัดกลับไปแล้วโอ๊ยบ้านเรากลับทางเหรออุ้ยเอากลับไปไงอุ้ยได้แล้วอะไรวะเนี่ยยังไม่พอเดือนนี้มาอุ้ยแต่มันต้องไว้กดล้างแก้ว1 2 3อุ้ย
คือแนนสร้างเรื่องว่าอยากโชว์แล้วตอนนี้ก็เป็นประตูนะคะแดทะลุออกไปโซนอาบน้ำข้างนอกของเรานะจ๊ะแต่นี่ไงผ้าใบที่บอกว่าทำผ้าใบรอบบ้านนะคะก็คือเป็นแบบนี้เลยสรุปทำบ้านโปร่งเพื่ออะไรนะจริงเข้าไปดูในโซนครัวข้างในค่ะเข้ามาในโซนครัวในนะคะจริงๆครัวนี้มีมาให้อยู่แล้วนะคะของหมู่บ้านแนนเพียงแค่ทาสีใหม่นะคะคือสีน้ำตาลตรงนี้แล้วก็ติดมูรี่นะคะตรงนี้ติดมูรี่แทนตัวม่านใดๆอะไรเงี้ยค่ะเพื่อดูมูดดูทันสมัยขึ้นนะคะตรงนี้เนี่ยเปลี่ยนซิงค์ใหม่นะตอนแรกซิงค์เขาให้มาเป็นสีเงินก็เลยเปลี่ยนเป็นสีดำนะคะก็จะได้ดูแบบเข้าธีมเข้ามูดนะคะส่วนอันนี้ก็คือได้มาจากของพี่นัทนะคะก็ไปดูคลิปเปิดบ้านของพี่นัทนะคะกินน้ำสะอาดพี่นัทให้ชีวิตเรามาแล้วก็ไม่มีอะไรแหละตรงนี้ก็คือโล่งไปเลยหมดแล้วคือครัวแบบค่อนข้างน้อยมากนะคะแล้วก็มาโซนตรงนี้ถัดจากห้องครัวมานะคะตรงนี้ก็จะเป็นโซนมินิบาร์ของน้องแนนนะคะก็ซื้อดอกไม้มาตกแต่งเนาะเพื่อให้แบบบ้านดูแบ๊วตามสเต็ปตามสไตล์ฉันเพราะฉันรู้สึกว่ามันควรจะมีอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้ค่ะคือตอนแรกคิดไว้ว่าจะต้องเป็นเครื่องชงกาแฟเป็นแบบว่ามินิบาร์เล็กๆอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นโซนไว้ถ่ายงานแบลๆน่ารักอะไรเงี้ยแกแต่ความเป็นจริงคืออะไรไหมเรามาใช้ชีวิตอยู่จริงเอาไปกินข้าวค่ะวันทำบุญบ้านเนี่ยโต๊ะตรงเนี้ยได้ใช้งานเยอะกว่าโต๊ะกินข้าวตัวเองนะคะตอนทำลืมคิดว่าตามหลักแล้วโต๊ะกินข้าวอยู่กับครัวถูกต้องสติยายแนนเขาเรียกอะไรจะได้ไม่ต้องเติมบ่อยเอาไปก็เอาไปเซตเดียวแล้วก็กินให้เสร็จแล้วก็ค่อยเดินกลับมาล้างนี่ถือว่าเป็นความผิดพลาดที่ต้องจดจำไปตลอดชีวิตค่ะแต่ว่านี้จะไม่พลาดต่อไปเพราะว่ามีตู้เซฟ Kingdom หลายคนงงพี่แนนเอาตู้เซฟมาตั้งนี้ทำไมคะเด่นหลาทำไมเขาความปลอดภัยล้ำเลิศจากจะตั้งส่วนของบ้านก็ได้เพราะว่าล็อกแบบดีและที่สำคัญคืออะไรตรงนี้เป็นหินอ่อนแท้ค่ะแนนก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยตรงเนี้ยมูดเนี้ยมันโล่งขอเก็บเงินไปซื้อเครื่องกาแฟก่อนก็เลยแบบเอาเซฟมาก่อนดีกว่าเป็นเคสอะไรอย่างงี้แบบเซฟได้อะไรได้แล้วภายในคือกว้างขวางเห็นเล็กๆกระทัดรัดแบบนี้นะคะก็ไว้เก็บแบบของสะสมเล็กๆน้อยของเราไปก่อนเนาะพอวันไหนมั่งมีค่อยเปลี่ยนเป็นขนาดใหญ่อะไรก็ว่าไปแต่ในชอบตรงที่ว่าอะไรไหมตรงข้างหน้าเขาเป็นหินอ่อนแท้ 100% ใช่ปะลายตรงเนี้ยเลยจะไม่ซ้ำกันเห็นเล็กๆอย่างนี้นะคะก็คือแข็งแรงทนนะคะหนัก55 กิโลเลยนะแกขนาดฉันยังไม่ใส่อะไรเข้าไปข้างในนะคือเห็นเป็นเหล็กแบบนี้นะคะป้องกันการเกิดสนิมนะคะยากต่อการผุก่อนด้วยคือเราจะเก็บของมีค่าเราควรจะลงทุนกับตู้เก็บของมีค่าไม่ใช่ว่าแบบโบโบเบ้อะไรมาได้อะไรเงี้ยดูมาตรฐานก่อนดูความปลอดภัยแล้วก็ความแข็งแรงต่างๆเพราะว่าเราจะใส่ของที่อยู่ข้างในเนี้ยตั้งหลายหมื่นล้านนะแกมันก็ต้องเก็บแบบปลอดภัยดิตัวนี้นะคะเป็นแบบว่าปลอดภัย2เลยคือสแกนลายนิ้วมือไม่ได้1 2ไม่ใช่10ไม่ใช่100ค่ะถูกต้องค่ะ100ค่ะคุณฟังไม่ผิดค่ะ Kingdom ให้เยอะมากแล้วตัวดิจิตอลตรงนี้นะคะสามารถตั้งรหัสได้ค่ะ6ถึง12 หลักค่ะก็คืออีกหลักหนึ่งก็เลขประชาชนแล้วนี่แล้วบ้านพับเขาตรงนี้นะคะแนนชอบตรงที่ว่าเป็นแบบซ่อนก็คือแบบว่าป้องกันการงัดการโจรกรรมตรงนี้เป็นสลักกรนะคะแบบ2ล็อกอีกด้วยจ้ะคือต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะว่าเวลาซื้อตู้เซฟอีก1เรื่องนะคะต้องซื้อแบบอันที่มันแบบป้องกันการเกิดไฟไหม้ด้วยนะแกแบบบางทีแบบมันเป็นเหล็กอ่อนหรือเหล็กบางเกินอะไรเงี้ยพอเกิดเหตุไฟไหม้หรือเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นของข้างในแกไปหมดเลยนะศูนย์เปล่าแต่อันเนี้ยป้องกันได้1 ชั่วโมงเลยนะส่วนตู้เซฟนะคะจริงๆแล้วเขามีให้เลือกได้แบบสามารถยึดติดกับพื้นก็ได้นะจะได้ไม่มีใครมายกของเราไปได้ง่ายๆอะไรเงี้ยค่ะแต่ของแนนเนี่ยตรงนี้อย่างที่บอกไปนะว่าจะไปเก็บแค่กุญแจนู่นนี่นั่นโน่นอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเอาไว้ตรงนี้ไม่ต้องยึดเพราะว่าฉันชอบที่จะให้มาเป็นของตกแต่งบ้านแบบนี้ด้วยแต่จริงๆแล้วของ Kingdom เขาไม่ได้มีแค่ไซส์เล็กนะคะเขามีอีกไซส์หนึ่งด้วยเดี๋ยวขอแอบกระโดดไปให้ดูอีกไซส์หนึ่งนี่คืออีกไซส์หนึ่งของ Kingdom นะคะก็คือเอาไว้เก็บของมีค่าอีกแบบหนึ่งอันนี้หนักถึง85 กิโลกรัมนะคะน้องแนนไม่สามารถยกได้ค่ะถ้ายกปุ๊บมันลูกไหลออกไปเลยค่ะอันนี้คือแข็งแรงมากแล้วก็สามารถยึดกับพื้นได้เหมือนกันนะอันนี้ก็คือยึดได้เรียบร้อยนะจ๊ะเอางี้ค่ะหลายคนบอกว่า
พี่แนนหนักขนาดนี้จะไปขนยังไงเขาจะส่งฟรีกรุงเทพและก็ปริมณฑลนะคะในเรื่องของประกันเนี่ยเขาประกัน5 ปีส่วนระบบล็อกเนี่ยประกัน2 ปีแต่ว่าหลังจากหมดประกันแล้วเนี่ยเขาก็ยังดูแลค่ะเพราะครอบครัวคิงดอมเขาไม่ปล่อยคุณไปไหนนะจ๊ะส่วนใครอยากได้ตู้เซฟแข็งแรงดีทนทานปลอดภัยที่สำคัญหนักมีหินอ่อนที่เป็นหินจริงๆแกก็ติดต่อตามด้านล่างนี้เลยนะคะปลอดภัยหายห่วงค่ะแล้วก็เด้งกลับไปดูเคาน์เตอร์บาร์ฉันต่อจ้ะหลังจากตู้เซฟไปของตกแต่งบ้านไปแล้วเรียบร้อยนะคะตรงนี้ก็เป็นโซนมินิบาร์ของเรานะตรงข้างล่างข้างตู้ตรงนี้ทุกอันอะคือกดกระเด้งออกมานะคะก็ไว้เก็บข้าวเก็บของได้หมดอะไรเงี้ยแต่อยากจะบอกว่าเริ่มเกลียดการกดกระเด้งละเพราะว่าบางทีอยากยืนพิงก็เด้งออกตรงนี้ก็ไว้นั่งพักผ่อนหย่อนใจเมาส์กับเพื่อน2-3 คำอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวขอพูดตรงนี้ไปด้วยเลยก็คืออันเนี้ยก็คือเป็นโคมไฟต่างๆใช่ไหมตรงนี้เป็นมูดที่นั่งตรงนี้เห็นโคมไฟตรงนี้หวานเป็นฟิลแบบอย่างที่แนนบอกทุกคนไปว่าโจทย์บ้านหลังเนี้ยคือมุมหนึ่งคืออีกมูดหนึ่งเลยแต่อยู่รวมกันแล้วอะก็ยังให้ฟิลลิ่งแบบไม่น่าเกลียดอะมันยังอยู่รวมกันได้มันยังแบบไปด้วยกันได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยออกมาเป็นรูปแบบนี้นะคะแล้วก็คือโซฟาตัวนี้นะคะจริงๆอ่ะแบบจะเอาไว้ตรงที่ดูทีวีแต่ว่าคิดไปคิดมาเอาไว้นอนดีกว่ามันดูทีวีไม่ได้มันสบายมากจนดูทีวีไม่ไหวอันนี้คือสามารถยกออกได้นะคะนุ่มมากเหมือนนั่งอยู่บนปุยเมฆปุยนุ่นปุยอะไรวะไปโซฟานี้พิสูจน์มาแล้วค่ะกับใจขวัญกับน้องแนนหลับค่ะ3 ชั่วโมงหลับแบบหลับเลยหลับแบบหลับจริงๆหลับแบบไม่ได้แบบแกล้งหลับ50 นาที3 ชั่วโมงมาแล้วค่ะนอนกลางวันคือตัวเนี้ยเป็นโซฟาเบสนะคะแล้วก็เนี่ยตรงเนี้ยนุ่มมากท็อปเบาะใยขนห่านเทียมจ้าขนาดกว้าง200 เซนติเมตรหรือว่า2 เมตรนั่นเองนะคะทุกคนค่ะจริงๆเขาบอกว่านั่งได้2 คนแต่แนนว่าวันนั้นลองนั่งละกับที่บ้านวันที่มาทำบุญบ้าน5 คนก็นั่งได้เพราะว่าฟีลลิ่งแบบเวลาคนที่บ้านแนนมาคนเยอะไงเราก็เลยต้องแบบมีโซนนั่งเพื่อแบบต้อนรับแขกอะหลายจุดแล้วก็ชอบอีกอย่างหนึ่งคือชาร์จแบตได้นะข้างๆตรงนี้เป็นไวเลสชาร์จด้วยคือชุดที่เราเอามาเป็นชุด Air Race นะคะแล้วก็นี่ที่บอกว่าอ้าวโซฟาเบสคืออะไรพี่แนนนี่จ้ะชะนีคนเดียวสามารถทำได้ยังไม่พออย่าเพิ่งตื่นเต้นไอเบาะที่เขาให้ไว้ตอนแรกอะคือผ้ากำมะหยี่สีขาวครีมเนี้ยกันน้ำนะคะไม่ต้องกังวลคือนุ่มมากอะนุ่มไม่พอนะเป็นผ้าของพาสยากันน้ำกันฝุ่นแกคือดีมากแล้วเป็นสีครีมแบบเข้ากับมูดบ้านอ่ะก็ต้องขอบคุณจากแบรนด์ Impesso นะคะถ้าเกิดใครสนใจนะคะโซฟาเบสเหมือนน้องแนนเนี่ยนะเขามีของจริงให้ไปดูนะเขามีโชว์รูมนะคะอยู่ตรงเรียบทางด่วนรามอินทรานวลจันทร์จ้ายังไม่พอมี 5 สาขานะจริงๆที่แนนเลือกที่ Impesso อะค่ะเพราะว่าเขามีประสบการณ์ยาวนานกว่า20 ปีเธอสามารถสั่งตัดคอตตอมไซส์ได้ด้วยนะแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดใครเนี่ยมีพื้นที่บ้านใหญ่กว่าแนนหรือว่าเล็กกว่าแนนเนี่ยคอสตอมไซส์ได้คอสตอมตัวเนื้อผ้าได้ชอบสีไหนแบบไหนเขามีให้เลือกเยอะมากไม่อยากไปอันอื่นแล้วอะอยากนอนตรงนี้เป็นมุมที่แบบโฮมมี่มากๆนะคะคือเป็นมุมนั่งเล่นก๊อปตามแบบค่ะก๊อปปี้เพจแบบดีไซน์ฉันเป็นยังไงฉันซื้อเฟอร์นิเจอร์ตามแบบเลยนะคะแนนส่งแบบนี้ให้กับทางถนอมซิกเนเจอร์นะคะคือแนนส่งแบบว่าพี่คะหนูต้องการเฟอร์นิเจอร์แบบนี้พี่พอมีไหมเขาบอกว่าไม่ใช่แค่พอมีพี่มีเลยเขาทำการแบบเหมือนออกแบบดีไซน์หรือตามหาให้ทุกอย่างได้เหมือนตามแบบรูปที่เราอยากได้เลยคืออันเนี้ยเขามีประสบการณ์ยาวนานมากแล้วคือบางอย่างมีพร้อมส่งเลยบางอย่างคือคอสตอมสั่งให้ได้เพื่อคุณเพื่อทำเพื่อเธอได้เลยนะจ๊ะนี่เลยและแนนก็ชอบตรงนี้คือแบบเป็นลายหินอ่อนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็โซฟาสีขาวที่กว้างใหญ่ไพศาลนั่งดูทีวีขำกันคิกคักอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้ก็ไว้เพื่อแบบแขกไงนั่งไงแบบเป็นฟิลเป็นมูดเป็นอะไรฉันก็พยายามบอกกับทุกคนนะว่าฉันไม่ได้ชอบสีชมพูแต่ของในบ้านฉันสีชมพูเยอะว่ะเซตหน้าทีวีนี้นะคะก็มาจากถนอมคราฟต์ค่ะโดยปกติแล้วเนี่ยสามารถออกแบบได้เลยแกถนอมคราฟต์อ่ะเขาจะมีทั้งหมด20 กว่าแบบเอาได้เลยแบบเลือกดีไซน์สีเลือกแบบเลือกอะไรความต้องการของเรามีหมดจะกำมะหยี่จะขนจะหนังครบค่ะโต๊ะตัวกลางตัวนี้ค่ะเป็นลามิเนตหินอ่อนมีความแข็งแรงทนทานมีความเป็นซิกเนเจอร์ของลายหินอ่อนอยู่ดูแล้วแบบว่า
เลิศเอามาตั้งอยู่ตรงเนี้ยคือตัดงานได้ดีมากแล้วแนนชอบตรงที่ว่าเขามีให้เลือกมากกว่า50สีอ่ะอันเนี้ยคือถูกใจอยากได้เฉดไหนเลือกได้เลยนะจ๊ะฝากถนอมคราฟไปด้วยนะคะ อันนี้ไว้เก็บของได้นะจ๊ะแต่แล้วก็คือความพิเศษคือตรงเนี้ยยกได้คือไว้เปลี่ยนขนาดได้หมดเลยหรือจะเอาออกไปก็ได้ทำได้หมดเลยนะคะ อันเนี้ยแหละชอบเพราะว่าน่ารักดีไซน์เก๋สวยนะคะ แล้วก็ความเป็นแบบเนี่ยกำมะหยี่อ่ะมันรูปทั้งวันอ่ะนี่แล้วก็คืออยู่จริงอยู่ตรงนี้จ้ะใช้งานจริงอะไรจริงนะจ๊ะตอนแรกตรงนี้แบบอ่ะจะเป็นแบบโปร่งนะคะไม่มีหน้าบานแต่แนนรู้สึกว่าต้องมีหน้าบานเผื่อเราแบบแอบซ่อนของอะไรไว้มันจะได้ปิดไว้อย่างนี้ได้นะคะนี่ไงตั้งกับฮวงจุ้ยที่บอกว่าเชนเดอเรียหรือโคมไฟก็ได้ที่จะต้องอยู่ตรงห้องนั่งเล่นฉันก็เลยเอามาตั้งไว้อยู่ตรงมุมนี้ที่ไม่เข้ากับมุมอื่นของบ้านเลยมาดูเรือนกระจกกันค่ะนี่ค่ะเรือนกระจกจะมาเล่าทีละจุดไปเลยละกันนะตรงนี้นะคะก็ทำมาเป็นเรือนกระจกนะคะเพื่อไว้ปาร์ตี้แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าหลังๆนั้นเลิกปาร์ตี้แล้วนะคะก็คงเป็นแบบทำไว้เพื่อถ่ายงานจริงๆเพราะว่าแสงมันสวยจริงเนี่ยคือเราต้องเปิดเพื่อแบบอวดแสงอะเลยจำเป็นต้องมีเรือนกระจกไว้ถ่ายงานนะคะนี่ตรงนี้ก็เลยแบบว่าเป็นโต๊ะกินข้าวนะคะก็อาจจะไม่ได้กินจริงหรอกแต่วันนั้นใช้งานกินจริงได้อยู่นะนั่งสบายโต๊ะนี้ก็สั่งมาจากจีนนะโหต่อราคากันนานมากในใดกว่าจะได้มานะคะแล้วก็พื้นน่าขอบคุณนะคะทางเจนแลตฟอร์นะคะทำพื้นให้แนนเป็นแบบว่าลายก้างปลานะคะแล้วก็ดอกสีเป็นสีจืดลงไปนะคะจะได้แบบว่าดูโปร่งดูสะอาดดูนี่ขึ้นถัดมาจากตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่นั่งนะคะนั่งกระแดดดีกว่าฟิลมากจริงไอเรือนกระจกอะแนนว่าแนนจะได้ใช้งานเยอะที่สุดนะคะพอปิดประตูออกมาก็จะเป็นมุมสวนนะคะของเราตรงนี้อย่างที่แนนบอกไปว่าแนนทำมาเพื่อพี่นัทนั่งอ่านการ์ตูนนะคะยามเช้าอะไรว่าไปหรือว่าแนนไว้ถ่ายงานใดๆอะไรเงี้ยแล้วก็ตรงนี้ตอนแรกๆที่ดีไซน์ไปเนาะแล้วหลายคนก็จะบอกว่าทำบันไดหน้าบ้านอะแฟนจะนอกใจมีชู้แนนก็ไปถามหมอฮวงจุ้ยละเขาบอกว่าเอาจริงนะถ้าคนมันจะเจ้าชู้อะก็ชู้ทั้งหมดแหละต่อให้ไม่มีบันไดอ่ะก็ชู้แล้วก็โซนนี้นะคะคือโซนสวนนันเคยเปิดสวนไปแล้วเนาะว่าเป็นสวนอังกฤษสวนอะไรว่าไปพยายามจะทำให้ดูแลรักษาง่ายที่สุดนะคะนันก็เลยติดสปริงเกิลนะคะของต้นไม้ไว้เตะตามเลยแล้วก็ไอโคมไฟเนี่ยก็จะเป็นเหมือนโซลาร์เซลล์ตอนคืนก็จะเปิดไฟขึ้นมาเองได้ส่วนสปริงเกิลนะคะก็คือว่าจะมาเปิดตอนเช้ากับตอนเย็น2 รอบนะคะเขาก็จะรดน้ำต้นไม้ด้วยตัวเขาเองไปเลยแล้วก็คือไม่ต้องดูแลรักษาอะไรมากมายนะคะสวยด้วยตัวของเขาเองยากขึ้นแล้ว ไหน เนี่ยต้นหญ้าสูงๆ นี่หรอ ใช่ดึงออกได้เลย ฉันเชื่อไหมถ้าไม่มีใครบอกฉันจะคิดว่าไม้ประดับที่มากับสวน นุ่น เฮ้ย หญ้าพุด อันนี้ย่าจริง พุดขึ้นมาจะ พูด กิน ขึ้นมาโตไวจังวะนี่ทำที่กั้นจ้ากั้นแบ่งสายตาจากหน้าบ้านนะคะเพื่อปิดออกมาตรงนี้นะคะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นมูดเพื่อนั่งถ่ายรูปถ่ายอะไรหรือนั่งแบบนินทาชาวบ้านหรืออะไรเป็นมุมแบบ private ถัดจากห้อง living ของเรานะคะมาอยู่ตรงนี้เมาส์กันหรือว่านั่งคุยนั่งจีบนั่งอะไรไปให้แบ็คกราวด์หลังเรามันกว้างขึ้นนะคะหลายคนสงสัยเหมือนพี่นัทที่สงสัยว่าทำไมไม่ทำให้มันสุดไปเลยจะมีทำไมแค่ครึ่งเดียวมันมีเหตุเพราะถ้าเกิดทำสุดเลยอะเวลาปิดแล้วมันจะเกินเหลือเท่านี้งั้นก็เลยโอเคเป็นอย่างนี้จะได้เป็นพื้นที่เข้าบ้านกว้างเหมือนเดิมนะคะแล้วก็เดินมาถึงตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งมุมมูดตรงนี้ค่ะตอนแรกมันจะมีโต๊ะเล็กๆนะคะมาตั้งอยู่ตรงนี้ยาวๆเพื่อวางของวางกุญแจวางนู่นนี่แต่พี่นัทขอไว้ว่ามุมเนี้ยเอาไว้ส่องกระจกเช็คตัวเองก่อนออกจากบ้านเป็นมุมที่ดีที่สุดนั่นว่าจริงว่ะบางทีเราแต่งตัวจากข้างบนเสร็จกินข้าวเสร็จปุ๊บวางของด้วยนะรีเช็คตัวเองอีกรอบหนึ่งแล้วตรงนี้นายก็ทำมาเป็นม่านเพื่อแบบปิดความลับที่ซ่อนอยู่คือห้องเก็บของของเราอยู่ตรงนี้นะคะก็เลยแบบปิดม่านไว้เพื่อแบบให้มันเป็นมูดอย่างนี้ไปเลยทีเดียวไว้ส่องกระจกตรงนี้อย่างนี้นะคะห้องนี้คือห้องจีปาถะนะคะอย่างตอนแรกอะทับวางเตียงไว้เป็นห้องแขกก็นี่เตียงอยู่นี่เตียงไม่ได้ไปไหนเตียงยังอยู่รู้สึกว่าห้องเนี้ยต้องทำอะไรอีกเยอะแบบเหมือนต้องแบบย้ายของเข้าบ้านอะแกมูดของ
ในบ้านอะมันอีกเยอะเลย ก็เลยแบบว่ายังแบบไว้กองของไว้ก่อนไว้จัดของเพื่อจำแนกออกไปตามห้องต่างๆนะคะอันนี้ก็เลยเป็นแบบห้องไว้นอนห้องไว้ทำงานห้องไว้รีดผ้าห้องไว้ทำทุกอย่างอยู่ในห้องนี้เลยแต่มูดตรงนี้สวยเพราะว่าฉันซื้อตู้เตาผิงมาเพื่อมาวางไว้ตรงนี้ไว้ถ่ายงานอย่างเงี้ยนึกภาพไม่ออกก็ดูอย่างงี้ก็คือเป็นเชลฟ์แท่นใดๆ something ส่วนนี้ก็เป็นที่ผิงไฟอะไรใดๆตามสเต็ปของชะนีมีเยอะไว้ก่อนใช้เมื่อไหร่ไม่รู้ไปดูชั้น2กันดีกว่าค่ะเราตรงนี้นะคะก็จะเป็นกระจกเนาะของเดิมอยู่แต่ว่าแนนอะก็ติดเป็นมูลี่สีดำเพื่อแบบตอนแรกจะติดสีขาวแต่แนนรู้สึกว่ามันจืดก็เลยเอาสีดำมาเล่นเพราะว่าในบ้านแนนอะจะเล่นคุมโทนเป็นขาวดำน้ำตาลสีไม้สีครีมอะไรประมาณนี้ให้มันสีแบบโทนอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะภาคภูมิใจมากทุกครั้งที่พูดถึงแชงเดเรียนี้นะคะคือแชงเดเรียแมงกะพรุนแกฉันดีใจมากเพราะว่าจริงๆแล้วว่าตามหลักฮวงจุ้ยเนาะที่แนนแบบไปดูกับฮวงจุ้ยมาตั้งแต่ EP เท่าไหร่ EP 0หรือ EP 1วะจำไม่ได้กับอาจารย์เต่าเนาะเขาบอกว่าต้องมีคริสตัลทั้งหมด3จุดเพื่อส่งพลังงานดีไปถึงตัวเราขณะเราหลับด้วยเข้าบ้านมามี1จุดตรงโต๊ะกินข้าวมี1จุดแล้วก็ตรงนี้จ้ะโถงบันไดบ้านนะคะต้องมีอีก1จุดนี่ก็เลยแบบว่าเฮ้ยคริสตัลอะไรที่มันจะดูเป็นชั้นมันดูไม่เวอร์เกินไม่หวือหวาแต่ว่ามันมีความตอแหลอยู่ในนั้นคืออะไรนี่เลยแมงกะพรุนน้อยส่วนตรงนี้นายก็ติดวอลใหม่นะคะเป็นสีขาวทั้งหมดเลยคือทุนเดิมจะเป็นวอลสีขาวติดฟ้าคือขาวมันไปทางโทนฟ้าดูป่ะแต่อันนี้จะเป็นขาวมาทางออฟไวท์คือขาวครีมเหลืองมาอย่างเงี้ยเพื่อบ้านจะได้ดูสว่างขึ้นไม่งั้นบ้านมันจะดูทะมึนไปต่อค่ะส่วนตรงนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณทางเจนแลบปอค่ะคือดูแลดีเทคแคร์ฟิลแฟนเบอร์แค่เปลี่ยนพื้นมูดก็เปลี่ยนอันนี้เรื่องจริงเพราะตอนแรกพื้นนั้นเป็นสีเข้มไงพอเปลี่ยนปุ๊บแบบเหมือนเสกขึ้นมาเลยจากแกหลุดมาอีกโลกหนึ่งแล้วอันนี้คือ after คือเป็นสีแบบติดไม้ให้เป็น feeling แบบอบอุ่นแล้วคือด้วยความที่ดีไซน์ของแนนตัวนี้มันเป็นไม้ใช่ไหมเพราะแนนจะทำให้ตรงเนี้ยดูแบบเป็นสตูดิโอหลุดออกมาอีกที่หนึ่งอะไรเงี้ยค่ะตอนแรกจะเอาเป็นลายก้านปลาเหมือนข้างล่างมันจะดูเหมือนกันมันจะดูซ้ำกันเกินแนนก็เลยขอเป็นแบบเป็นแบบลายไม้สีนี้แนนจำไม่ได้ว่าสีอะไรนะคะแต่ยังไงก็ต้องขอบคุณจริงๆค่ะติดตั้งไวดูแลดีมีรับประกันที่สำคัญราคาลดด้วยค่ะใช้เวลาไม่นานนะคะสินค้ามีการันตี10 ปีอันนี้แหละที่ทำให้แนนแฮปปี้มากๆนะคะทำให้มูดตรงนี้นะคะของน้องแนนก็เลยเป็นสตูดิโอดั่งฝันได้เลยค่ะและด้วยการดีไซน์มุมนี้ของแนนนะคะที่เล่าไปหลายรอบแล้วแหละว่าแนนอยากให้เป็นฟีลลิ่งแบบดูเป็นสตูดิโอจริงๆเพราะว่าตรงนี้โถงค่อนข้างสูงนะคะแล้วก็แนนก็ไปเลือกซื้ออันนี้คือไปต่อเก้าอี้มาจากประเทศจีนแกปีนึงแล้วเพิ่งจะได้ใช้แต่ที่ไหนได้คืออะไรรู้ปะสั่งมาผิดสีกระพงโอ้ยชีวิตเวลาสั่งของจากจีนก็อย่างนี้แหละมันไม่มีเทียบสีไงเข้าใจปะคือสีนี้ติดครีมอันนี้ติดขาวเอาเหอะแต่ไม่เป็นไรได้อยู่เนี่ยแล้วแนนก็ทำม่านให้มันแบบเปิดได้อย่างนี้แล้วม่านของแนนก็จะเป็นรูปตัว W นะคะเพื่อแบบว่าแอร์ให้มันดูลึกให้มันดูมีมิติให้มันดูอะไรอะไรเงี้ยเวลาถ่ายงานหรือว่าให้ฟีลลิ่งเวลาเดินออกจากห้องนอนตัวเองมาแนนอยากให้มันโปร่งคือต้องบอกอย่างนี้ว่ามันอาจจะเป็นปมด้อยในชีวิตก็ได้นะคือบ้านแนนไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนรกมากๆทุกที่ส่วนอันเนี้ยพื้นที่ใหญ่ละเราก็เลยอยากทำให้มันโปร่งให้มันโล่งทำให้มันดูเป็นพื้นที่ใช้งานจริงๆด้วยอะไรเงี้ยค่ะให้มันดูเป็นมูดฟิลเนี่ยแกแล้วแบบทางพี่โน่นะคะทางดอทนะคะก็สามารถออกแบบดีไซน์ออกมาตรงเนี้ยให้ถูกใจแนนแต่ดับแรกเลยแล้วแนนก็ชอบอย่างหนึ่งคือตรงนี้ที่เจาะไฟหลอกแกตรงเนี้ยคือเจาะขึ้นมาเจาะแบบตีฝ้าขึ้นมาใช่ป่ะแล้วก็ใส่ไฟเข้าไปข้างบนนั้นอะเพื่อให้เป็นฟีลลิ่งว่าเหมือนมีแสงอาทิตย์ส่องลงมาอะไรเงี้ยจริงๆจะเป็นสีอื่นก็ได้นะจะเป็นแบบสีที่เข้มกว่านี้ก็ได้หรืออะไรก็ได้นะแต่ว่าแนนรู้สึกว่าสีนี้มันโฮมมี่ดีมันดูแบบเข้ากับมูดทั้งหมดตรงนี้ดูเป็นเหมือนแบบแสงกำลังแบบเย็นๆ 5-6 โมงเย็นแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จากตรงนี้นะคะอย่างที่ตามแบบ reference เลยเนาะที่นั่งพักก็งงเหมือนกันพวกคนรวยชอบมีที่นั่งพักก็เลยก๊อปปี้เขาชอบมีที่นั่งพักใจอะไรอย่างงี้แต่ทำไมรู้ปะตะกล้องฉันจ้าตาบอสบอกตรงนี้เหมือนอะไรเหมือนที่นั่งรอคลินิกเข้าไปฉีดหน้าแล้วเหมือนจริงเถียงไม่ออกเหมือนมากจริงๆเหมือนเวลารอแบบคุณหมอเรียกเข้าห้องคุณหมอแล้วก็มาอีกห้องนึงเป็นห้องที่ต้องบอกว่าแพงที่สุดในบ้านหลังนี้เปิดไฟก่อนอุ๊ยเห็นปะล่ะ
คือฉันเปลี่ยนประตูบ้านตรงนี้ประตูห้องตรงนี้นะคะ ให้เป็นประตูใสเพื่ออะไร เพื่อจะได้เห็นว่าถ้าเกิดเราอยู่ในนั้น หรือว่ามีใครอยู่เนี่ยจะได้ไม่ต้องรบกวนเวลาแนนอยู่ในห้องนี้นะคะเพราะว่าแนนค่อนข้างที่จะเห็นหน้าตาอย่างเงี้ยฉันทำบุญเยอะนะแกแล้วตรงนี้แนนก็เลยทำให้มันเป็นมิติห้องเป็นเหมือนแบบมีพื้นที่แค่นี้ไปมันจะได้ดูแบบปิดสายตา เพราะว่าจริงๆแล้วข้างหลังตรงเนี้ยจะเป็นห้องน้ำเพราะว่านี่คือห้องนอนเล็กที่สุดในบ้านนะคะแต่แนนเปลี่ยนให้เป็นห้องพระแล้วตรงนี้ก็มีห้องน้ำในตัวแนนก็ไม่ได้ทำอะไรก็คือเป็นห้องน้ำเดิมๆของเขาที่มาอยู่แล้วก็แค่ติดมูลี่ตรงนี้นะคะให้เป็นสีขาวพยายามใช้มูลี่ไม่ค่อยใช้ม่านเพราะว่าแนนรู้สึกว่าแนนเป็นคนแบบแพ้ฝุ่นง่ายแล้วเป็นคนไม่ค่อยดูแลเราอยู่บ้านคนเดียวด้วยดูแลไม่ค่อยทั่วถึงด้วยอะไรด้วยถ้าเป็นมูลี่มันก็จะไม่ค่อยเก็บฝุ่นเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มาถึงโซนตรงนี้นะคะก็คือเป็นโซนที่ไม่เสื้อก็ต้องเสื้อนะคะเรื่องเล่าขนหัวลุกผอมฟังยังคือต้องเล่าอย่างนี้ว่าตอนนั้นน่ะแนนมาดูบ้านใช่ไหมแล้วคืออยากได้บ้านมากอยากได้บ้านมากถ้าย้อนเวลากลับไปเนี่ยมา2 ปีที่แล้วนะคะอาชีพการงานเนี่ยคือค่อนข้างที่จะดีแล้วแต่ยังไม่ได้มั่นคงมากไม่ได้มั่นคงจ๋าขนาดปัจจุบันอะไรเงี้ยค่ะแล้วแนนก็เลยแบบไปไหว้องค์พ่อที่บ้านนะเนี่ยบอกว่าพ่ออยากได้บ้านน่ะอยากมีบ้านกับเขาบ้างไม่ใช่ทุกวันนี้ไม่ลดนะทุกวันนี้ก็ลดแล้วแต่อยากลดกว่านี้อีกพ่อหนูอยากมีบ้านเป็นของตัวเองพ่อให้หนูได้ไหมหนูไปดูบ้านหลังนี้มาเติร์ดบอกที่อยู่บอกยามเลยถ้าหนูกู้ผ่านนะพ่อหนูจะแบบยกบ้านหลังนี้ให้พ่อแล้วหนูจะให้พ่อ1 ห้องนอนเลยแบบเป็นห้องของพ่อไปเลยอะไรอย่างเงี้ยลดไปเลยแกแล้วก็แบบเล่ากี่ครั้งฉันก็รู้สึกว่ามัน Amazing มากเลยนะเพราะว่าแนนไปยื่นกู้ที่แรกเขาบอกว่าเหมือนเอกสารแนนยังไม่ลดแนนก็มาตื้อพ่อมาอีกรอบนึงพ่ออยากได้จริงๆที่2กู้ผ่านเลยวันเดียวรู้เรื่องผ่านเลยแกฉันก็งงว่าทำไมผ่านง่ายผ่านได้หรือว่าเป็นเพราะว่าที่แรกแนนยื่นไปแค่บริษัทเดียวคะแนนมี2 บริษัทแนนยื่นไปแค่บริษัทเดียวหรือเปล่าบริษัทที่2แบบไม่ได้ยื่นไม่เต็มเอกสารหรือเปล่าส่วนที่2แนนจัดเอกสารแน่นเลยทั้ง1ทั้ง2ทั้งแบบเงินเก็บเงินก้อนเงินอะไรเอาไปให้เขาหมดให้ทุกอย่างเลยเนี่ยถามว่าทำไมผ่านเร็วจังคะเพราะว่าแบบหนูยื่น2 บริษัทหรอเพราะว่าเห็นเอกสารหนูเยอะใช่ไหมนู่นนี่นั่นไม่ใช่ค่ะใช้บริษัทเดียวค่ะคุณแนนเหลือเฟือเลยค่ะหรือว่าพ่ออยากยืมเห็นไหมล่ะก็เลยให้ผ่านวันเดียวรู้เรื่องใครไหว้ขอให้รวยค่ะปังจ้าเดี๋ยวให้ไปดูห้องที่คือ1ในความฝันฉันแบบฝันจริงๆห้องเนี้ยสุดๆละไปดูกันมาค่ะห้องแห่งความฝันได้เลยไปทีละโซนละกันขอโซนนี้ก่อนเป็นดั่งคำพูดนะพูดว่าอะไรรู้ปะทำตู้มาทั้งหมด12 ตู้น่าจะเต็มไม่เกินภายใน1 ปียังไม่ทันย้ายเข้าก็น่าจะเต็มละคือเสื้อผ้าฉันเยอะมากไม่รู้จะจัดจะเรียงจะยังไงแล้วนะคะนี่อันนี้ยังจัดไม่เสร็จนะทุกคนคือแขวนไปก่อนนะคะเบื้องต้นตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการทยอยของเข้าบ้านแล้วนะคะตรงนี้เป็นโซนห้องแต่งตัวของน้องแนนนะคะเปิดประตูเดินเข้ามาถึงปุ๊บแนนแบ่งห้องกลางนะคะแบ่งห้องตัวเองเป็นม่านโซนเตียงก็คือเตียงโซนห้องน้ำก็คือห้องน้ำเดี๋ยวค่อยไปเล่าแต่ว่าพอเดินเข้ามาทางนี้ปุ๊บตรงเนี้ยเนี่ยจะเป็นในโซนของตู้เสื้อผ้าคือด้วยความที่บ้านแนนเป็นบ้านหลังแรกแล้วแนนชอบแบบแล้วเฟิร์มเลยโดยที่ลืมคำนึงถึงการใช้งานทุกคนเข้าใจปะห้องน้ำมันอยู่ตรงนู้นเตียงแนนอยู่ตรงนี้แนนต้องเดินผ่านมาตรงนี้เพื่อมาแต่งตัวตรงนี้มันผิดเพี้ยนมนุษย์นะคะท่านผู้ชมคะแต่ทำไงได้เราอยากได้ห้องแต่งตัวใหญ่ตู้เสื้อผ้ามีทั้งหมด12 ตู้เกิดความโง่เกิดขึ้นละแบ่งทำไมนะข้างบนคือเราก็ไม่เคยมีตู้เสื้อผ้าใหญ่ไว้ทำไมนะแขวนเสื้อลากเสื้อชนอันล่างไว้แขวนกางเกงใช่ไหมแต่อันนี้ก็ลากแล้วเนี่ยกางเกงก็ลากแล้วก็ตรงนี้ก็คือเตรียมไว้เป็นตู้แขวนเดรส2 ตู้แต่มานั่งนึกขึ้นได้ว่าเดรสฉันมีเกือบ100 ตัวแขวนยังไงไม่พอสุดท้ายต้องมีราวมาตั้งอีก1 ราวแน่นอน1,000,000%และนี่นะคะก็คือเป็นตู้กระจกส่องเต็มตัวเพราะว่าเราเป็นคนแบบแต่งเนื้อแต่งตัวเนาะเราเป็นรักสวยรักงามมันเช็คหุ่นผิวผมเล็บโพกหมุนซ้ายขวาหรือจะเต้นติ๊กตอกตัดอะไรเงี้ยมันได้หมดเลยแต่ตรงนี้ไม่ได้ทำเปล่านะเพราะว่าเป็นตู้ด้วยเหมือนกันจ้าทำตู้เสื้อผ้าเหมือนกันตรงนี้คือทุกอัน
ที่มันเห็นโค้งเห็นอะไรอะจริง ๆ มันเก็บของได้หมดเลยนะทุกคนแนนก็จะพยายามแบบทำทุกพื้นที่อะให้มันเก็บของได้อะตรงนี้ทุกตู้ก็เปิดได้หมดนะย้ำอีกรอบเนี่ยทุกอนูเปิดได้หมดนะคะแบบนี้เลยก็ไว้เก็บของแต่ก็ต้องยอมรับว่าทางดอทดีไซน์มุมโค้งมุมอะไรอย่างนี้ได้ออกมาดีมากๆนะคะตรงนี้เป็นห้องรับค่ะเปิดประตูฟับมาทุนเดิมตรงนี้เป็นห้องน้ำของห้องนี้แล้วแนนก็เลยบอกว่าไม่ได้ใช้เพราะฉันอาบน้ำตรงนั้นแล้วยังไงตรงเนี้ยก็ไม่ได้ใช้ตรงนี้ก็เลยจะเป็นห้องไว้เก็บข้าวเก็บของอะไรเงี้ยค่ะมีค่าใดๆต่างๆนะคะไม่รู้ว่ามีให้เก็บหรือเปล่าแต่ทำไว้ก่อนที่แน่ๆมีรองเท้า1 คู่นี่ก็เป็นแบบตู้ๆไว้เก็บอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นกระจกอีกแล้วฉันเป็นเหมือนนกของหยกชอบส่องกระจกคือแนนรู้สึกว่าถ้าเกิดบ้านมีกระจกเยอะมันดูเยอะมันดูลึกมันดูอะไรอย่างเงี้ยดีอ่ะตรงนี้ก็เป็นเก๊ะเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาเราก็ถัดมาถึงตรงนี้นะคะเป็นโต๊ะแต่งหน้ากว้างใหญ่ไพศาลมากเพราะอิจฉาพี่นัทตลอดคืออยากมีที่แต่งหน้าใหญ่ๆบ้างเพราะว่าห้องนอนเดิมของแนนปัจจุบันนี้เนาะก็ใหญ่แล้วนะโต๊ะแต่งหน้าแต่ของวางก็เต็มได้เหมือนกันอันนี้ก็เป็นตู้นะคะไว้เก็บของได้เหมือนกันนะคะก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะเก็บอะไรนะแต่ก็แบบน่าเป็นพวกแบบสกินแคร์ใดๆว่าไปแล้วก็อย่างที่บอกอ่ะค่อนข้างชอบไฟเนี้ยมากๆอ่ะก็เลยแบบเอามาเป็นฟิลลิ่งเนี้ยเพราะเวลาแต่งหน้าเวลาไลฟ์สดถ่ายคลิปหรือทำอะไรอ่ะมันเลิศแล้วก็กระจกใหญ่ไพศาลนั่งแต่งหน้าแก๊กของฉันไปตรงนี้ก็ไว้เก็บข้าวเก็บของอะไรว่าไปนี่ตู้ทุกตู้อย่างที่บอกก็คือเก็บของได้จริงนะคะทุกตู้เก็บได้หมดนะคะหมดเลยแต่แล้วก็มาถึงโซนห้องนอนของแนนนะคะหลายคนจะเดี๋ยวค่อยไปเล่าเรื่องแต่มาเล่าเรื่องดีๆก่อนเพราะว่าอันเนี้ยใช้เวลาไม่นานในการตัดสินใจแล้วก็คิดมาแล้วด้วยแล้วก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่เราต้องลงทุนเว้ยนี่คือที่นอนนะคะจาก Dunlop Pillow นะคะดูดวิญญาณมีจริงนะคะพี่สาวอยากจะบอกมากๆว่าดูดวิญญาณของติงก่องแต้เพราะว่าเนี่ยใช้แบบยกเซตเลยอะแกคือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า Dunlop Pillow เนี่ยเขาเป็นที่นอนเนี่ยอันดับ1ที่ประเทศอังกฤษนะแกฉันใช้เป็นรุ่นเชมฟอร์ดนะคะก็คือจะนุ่มแบบนุ่มกำลังดีไม่แข็งเกินแล้วก็ไม่ปวดหลังสำหรับตัวนั้นนะนันชอบฟีลลิ่งนี้รุ่นนี้นะคือเขาใช้ที่นอนวัสดุ8 ชั้นคือตัวนี้เป็นแบบนวัตกรรมจากประเทศอังกฤษนะคะแล้วก็มีพ็อกเก็ตสปริงเนี่ยเสริมยางพาราซิเวอร์ราเทคหรือว่าเรียกว่ายางพาราแท้จากธรรมชาติ 100% จ้าที่นอนเขาเป็นระบบฟรีดอมคอยลิขสิทธิ์จากอังกฤษค่ะหรือว่าเรียกว่าพ็อกเก็ตสปริงอะที่ใครหลายคนรู้จักกันอะที่เลือกเพราะอะไรปะเขาลดการสั่นสะเทือนจากที่นอนเนี่ยนะ2 คนอะ 100% ฉันแบบซื้อเผื่ออนาคตเลยเพราะนั่นเป็นคนแบบให้ความสำคัญกับการนอนมากแล้วนั่นเป็นคนนอนแล้วแบบเป็นคนตื่นง่ายแต่เป็นคนหลับง่ายแล้วตื่นง่ายด้วยนะเป็นคนหลับง่ายมากหัวลงหมอนก็หลับได้เลยอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดแบบมันก็แก๊กอะไรเงี้ยก็คือตื่นแต่นั่นก็เลยเลือกอันเนี้ยเพื่ออนาคตเพื่อมีสามีค่ะคือขอบป้ายยานี้ของจริงเนี่ยเขานอนไปแล้วนะตรงที่นอนอ่ะเขาจะแบบตามสรีระของเราไปเลยแบบโอบอุ้มอ่ะตัวเราไปอ่ะมันไม่ปวดหลังอ่ะเอาจริงๆเนี่ยคือนอนอ่ะหลับก่อนได้ไหมแบบเดียวคือแน่นะแบบทำงานหนักทุกคนเวลาหลับพักผ่อนนะมันก็คือต้องสำคัญมากๆใช่ปะจริงๆแน่นะไปเลือกมาที่ Dunlop Pillow Bed Cup คือพี่ๆเขาแนะนำดีมากจริงๆมีหลายรุ่นคือพี่ๆเขาดีมากเลยนะแน่นะไปถึงนั้นก็ไปเล่าให้ฟังว่าแน่นะมีแบบพฤติกรรมแบบนี้ทำแบบนี้แน่นแบบเผื่ออนาคตไว้แบบนี้มีรุ่นไหนที่มันจะพอตอบโจทย์นั้นบ้างเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ย Dunlop Pillow รุ่น Chelmsford อะคือตอบโจทย์เอาไปนอนก่อนพอไปลงนอนปุ๊บหลับเลยจ้ะพี่เขาประปลุกหนูจ๊ะเอาไหมซื้อหน่อยก็เลยโอเคซื้อจ้าถ้าใครอยากไปลองนอนนะคะไปได้เลยนะคะมี8 สาขานะคะที่กรุงเทพนะคะแล้วก็อยากจะบอกว่าอันเนี้ยมีออนไลน์ได้ด้วยนะก็ปรึกษาพี่ๆแอดมินได้เพราะเขาก็ให้ความสำคัญเหมือนกันอธิบายได้ดีเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันค่ะโปรโมชั่นเยอะมากนะคะที่เพจ Dunlop Pillow Thailand ตรงนี้ด้านล่างนะคะไปติดตามได้เลยลดเยอะด้วยอะไรด้วยหลายอย่างแกคุ้มอันนี้เนี่ยเป็นผ้าสำหรับคนขี้เหงาคนอยู่คนเดียวเหมาะกับฉันสุดๆเพราะเป็นผ้าถ่วงน้ำหนักคืออันนี้เป็นแบรนด์นำเข้าจากอเมริกานะคะคือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าอย่างที่แนนไปล
ลองมาใช่ไหมแล้วแนนก็แบบชอบฟีลลิ่งคือแนนเป็นคนติดผ้านุ่มๆนะคะต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าติดผ้านุ่มแล้วพอเป็นผ้าเนี้ยที่มีน้ำหนักที่หนักถึง 5.5 โลอ่ะหรือว่า12 ปอนด์อ่ะมันเป็นฟีลลิ่งเหมือนมีคนอยู่ข้างๆเราด้วยคือทางเมืองนอกเมืองนานะเขาใช้ผ้าเนี้ยในการบำบัดนะให้เรานอนหลับแบบลึกได้เพราะเราจะรู้สึกปลอดภัยเวลาเราเหมือนแบบอันนี้มาอยู่ที่หน้าอกเราอะไรเงี้ยเหมือนมีใครมานอนกอดเรานั่นเองจ้าอันนี้เป็นการบำบัดสำหรับคนขี้เหงาควรจะมีนะคะคือต้องเล่าอย่างนี้ก่อนว่าในตัวเนี้ยเขาจะเป็นไมโครก๊าซบีดนะคะก็คือว่ากระจายน้ำหนักเนี่ยเต็มแผ่นเลยนะเต็มผืนเนี่ยไว้ห่มอบอ้อมตัวเราแล้วก็อุ่นด้วยอะไรด้วยจริงๆใช้แค่ผืนนี้ผืนเดียวก็ได้แต่ดิฉันเป็นคนขี้หนาวแต่ชอบเปิดแอร์เย็นไม่รู้ใครเป็นเหมือนกันก็เลยต้องมีผ้าห่ม2 อันจ้ะแล้วเขาระบายอากาศดีๆทำให้เราไม่ร้อนคือจริงเขามี2 สีแต่นั้นเลือกมาเป็นสีดีฟูดนะคะอีกอันนึงจะเป็นสีแบบติดเทาๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยชื่อสีแอนข้อดีคือถอดออกไปได้ค่ะก็คือซักปอกนี้ได้เนาะแล้วก็เขาไม่อมฝุ่นป้องกันไรฝุ่นด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยคือถือว่าดีแกอันเนี้ยจำเป็นนะแล้วก็มาต่อกันที่ผ้าปูนะคะผ้าปูเนี่ยมีความสำคัญนะเว้ยแกคือมันจะมีผ้าประเภทหนึ่งที่นอนไปแล้วอะให้ความฟีลลิ่งเย็นไม่ร้อนแต่อุ่นอ่ะงงอะดิก็คือผ้านี้จ้ะคือต้องบอกก่อนว่าตัวเนี้ยโปร่งสบายนอนดีมากอันนี้เป็นของ Dunlop Pillow นะคะเพราะว่าตอนเราไปซื้อเตียงเนาะเราก็ซื้อให้มันครบเซตไปเลยทีเดียวนะคะอันนี้คือเขาใช้เยื่อไม้นะคะทั้งหมด495สิ้นได้แกจากต้นยูคาลิปตัสนะคะก็คือจากธรรมชาติแล้วว่าต้นนี้คือเขาจะปรับตามอุณหภูมิร่างกายเราได้ดีมากๆอันนี้ก็คือถือว่าดีเลิศแล้วมันมีความเลิศของตัวผ้าตัวนี้คืออะไรปะไม่บาดหน้าไม่ยับเคยเป็นป้าเวลานอนตื่นมาหน้ายับเพราะว่าผ้ามันแบบมันบาดอะถนอมผิวหน้าเรานะคะแล้วก็ป้องกันไรฝุ่นนะคะเย็นสบายว่าง่ายว่าซื้อเถอะอันเนี้ยเลิศจริงๆมาเล่าถึงหมอนกันบ้างหมอนเนี้ยเป็นหมอนแบบสุขภาพแกเป็นมาจากเบสเกียนะคะรุ่น Full Cotton Curve นะคะก็คือว่ารองรับตรงช่วงคอเราตรงเนี้ยพอดีเนี่ยมันจะอยู่ตรงเนี้ยเรานอนไปแล้วก็คือแบบงักตรงเนี้ยแบบเข้าคออ่ะแล้วก็หลับได้ก็คือจะไม่ปวดคอนะคะแล้วก็ตัวผ้าก็คือสามารถถอดออกมาเพื่อซักได้ถอดอันเนี้ยออกมาตากได้อะไรได้เพราะว่าแบบเลิศป้องกันไรฝุ่นด้วยอันนี้นะคะก็มีไส้ผ้านวมมาด้วยเดี๋ยวนี้สมัยนี้ก็คือเวลาซื้อผ้าปูที่นอนนะเขาจะต้องซื้อไส้ผ้านวมด้วยนะคะแยกไปเพราะว่าตัวไส้ก็จะแบบให้ความอุ่นนะคะสบายแนนก็ใช้เป็นของ Dunlop Pillow นะคะรุ่น Nano Down นะคะก็คือว่าไม่หนักไม่เบาเกินไปแล้วก็อุ่นเนี่ยคือ2 อันเนี้ยคืออยู่เลยไปซื้อตามเลยนะถ้าไม่หลับมาเลยมานอนคู่กันจะได้หลับเสร็จจากเตียงนะคะก็มาอีกโซนหนึ่งคือโซนนี้ทำเผื่ออนาคตต้องนิดนึงตรงนี้ขอเล่าก่อนความผิดพลาดของการทำบ้านอีก1 อย่างคือว่าในแบบจะสวยมากแล้ววันนั้นมานอนจริงแล้วนอนคนเดียวไงฟีลลิ่งอะแกถ้าฟีลเรารู้สึกการเตียงดีนะแต่ถ้าเกิดมูดในห้องไม่เลิศอะมันก็ต้องเอาออกไปตรงนี้ตอนแรกเป็นกรงเหล็กนะคะพอปิดไฟทุกอย่างแล้วเตรียมตัวกำลังจะหลับแล้วอะมันให้มูดแบบไปทางลบอะก็เลยแบบคุณพี่ขาฝากล้อออกหน่อยตรงนี้ก็เลยเป็นรอยแบบยังไม่ได้มาซ่อมนะคะตรงนี้ก็เดี๋ยวรอแก้แล้วเดี๋ยวค่อยรอดูอัปเดตในสตอรี่แล้วกันนะคะว่าจะแก้เป็นอะไรแต่ว่าอันนี้มันก็คือในแบบมันสวยไงแต่ตามหลักชีวิตจริงแล้วพอมาอยู่อะมันอยู่ไม่ได้มันน่ากลัวเนี่ยทำเผื่ออนาคตจริงๆโซนตรงเนี้ยที่โดนแบ่งเป็นตัวเหล็กตอนแรกอะเพราะว่าโซนตรงเนี้ยจะไว้ให้เป็นโซนลูกทำเผื่ออนาคตจริงๆเธอเพราะว่าฉันอะคิดมาแล้วว่าแบบบ้านฉันมันควรจะแบบอยู่แบบอีก10-20 ปีข้างหน้าไปเลยตรงนี้ก็เลยจะเป็นโซนของลูกโดยตรงตู้เตอร์ตรงนี้ก็จะเป็นของลูกหมดเลยนะคะและก็มาถึงโซนที่รักอีก1 โซนนะคะเพราะว่าตอนแรกตัดสินใจจะไม่ทำแต่สุดท้ายก็ทำเพราะว่าทำไมเราไม่ทำนะทำสิแต่ห้องน้ำของน้องแนนเองค่ะคือเลือกกระเบื้องนานมากพี่สาวเพราะว่าคิดอยู่นานว่าจะเอาไม่เอาจะทำไม่ทำจะอะไรยังไงนะคะแนนอยากให้มูดมันดูไม่ทึบทะมึนแต่ไม่ได้ขาวโพลนก็เลยได้ออกมาเป็นสีครีมสีดำตัดกันนะคะนี่ใครไปช่วยเลือกกระเบื้องคือแนนลงสตอรี่ไปวันนั้นนะคะก็ขอบคุณทุกคนที่แบบช่วยโหวตกันเข้ามาว่าเอาเป็นลายนี้นะคะตรงนี้เนี่ยแนนทำข้างหลังตัวนั้นใหม่ของเดิมจะเป็นสีดำนะคะแนนก็เลยไปเลือกกระเบื้องมาใหม่ให้มันดูเป็นเหมือนแบบรีสอร์ทขึ้นมานิดนึงแล้วก็อ่างตอนแรกตรงนี้จะมี2 ซิงค์2 อ่างแต่แนนรู้สึกว่าต่อให้อยู่กับสามีก็ใช้แค่อ่างเดียวไม่มีใครอาบน้ำพร้อมกันแปรงฟันพร้อมกันขนาดนั้นแล้วแนนรู้สึกว่าแนนแบบไม่ได้รังเกียจกับการที่จะต้องใช้อ่างกัน
ก็เลยรู้สึกว่าเอาออกใช้อ่างเดียวพอแล้วพื้นที่ที่เหลือตรงเนี้ยจะได้ไว้วางของเพราะเราเป็นคนของเยอะ ส่วนตรงนี้ก็เหมือนเดิมคืออย่างที่รู้ๆกันว่าแนนเจาะหน้าต่างตอนแรกหน้าต่างจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแนนเจาะให้เป็นหน้าต่างใหญ่นะคะแล้วก็ทำเป็นมูลลี่มาอยู่ตรงนี้มันจะได้ให้ฟีลลิ่งเหมือนอยู่ในโรงแรมเหมือนอยู่ในรีสอร์ทเหมือนอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงนี้คือค่อนข้างสวยมากคือแนนชอบมากๆอ่ะมูดตรงเนี้ยคือชอบมากและนี่ก็คือโฮมทัวร์ของน้องแนนนะคะขอบคุณทุกคนค่ะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะขอบคุณ FC ทุกท่านขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติชมเข้ามานะคะขอบคุณทุกอย่างเลยที่ไม่ว่าจะเป็นบวกหรือลบนะคะที่ทำให้แนนมีวันนี้ได้นะคะทุกคนก็เป็นแรงผลักดันทุกคนก็เป็นกำลังใจทุกคนก็เป็นแรงสนับสนุนที่ทำให้แนนแบบมีตรงนี้ได้อะเข้าใจปะคือมันไม่ใช่แนนขยันคนเดียวหรือว่าลูกค้าเอ็นดูแนนคนเดียวแต่แนนก็คือได้แรงสนับสนุนจากทุกๆคนที่ตามช่องกันมานะคะติดตามแนนทุกๆช่องทางคือขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกคนสนับสนุนทุกช่องทางจริงๆนะคะเฮ้ยแล้วดูมาทุกๆ EP นะคะชอบมุมไหนที่สุดลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยแต่ละคนชอบมุมไหนถ้าถามแนนนะแนนชอบทุกมุมเพราะมันบ้านฉันไงฉันเลือกไม่ได้ฉันคัดไม่ได้ขอที่สุดน้องแนนขอที่สุดไม่ได้ทุกมุมมันมาจากอินเนอร์เราออกแบบมาหมดเลยอะแล้วคุณล่ะคะชอบแบบไหนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์บอกให้หน่อยนะคะว่าชอบแบบไหนนะจ๊ะ